สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับหุ้งรังสิมาลีสุรพงศ์ค่ะกับคำถามที่หุ้งได้รับและเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เลยมาออกคลิปตอบคำถามแบ่งปันให้ทุกคนค่ะหุ้งเคยไปสัมมนาหน้าที่แห่งหนึ่งค่ะแล้วผู้บริหารเขาตั้งคำถามว่ามันมีวิธีการหรือมีกระบวนการอะไรไหมที่มันช่วยให้พนักงานได้พูดถึงความรู้สึกหรือความต้องการที่แท้จริงกับเขาเพื่อที่ว่าเขาสามารถนำไปแก้ปัญหาได้ตรงจุดนำไปช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องดีกว่าที่ให้พนักงานเขาไปพูดกันเองและเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะมีใครบ้างคะคุ้นๆกับปัญหาที่กำลังเล่าอยู่หรือว่าหุ้งเคยได้ยินคำถามจากคนที่เป็นแม่เหมือนกันค่ะเขามาถามว่าเฮ้ยหุ้งมันมีวิธีการหรืออะไรยังไงบ้างไหมที่ให้ลูกของเขาอะค่ะเข้ามาพูดมาบอกความรู้สึกหรือความต้องการที่แท้จริงกับเขามากกว่าที่ลูกจะเก็บตัวเงียบแล้วไปคุยกับเกมแทนและในมุมกลับกันค่ะหุ้งก็เคยได้ยินคำถามเช่นเดียวกันจากคนที่เป็นลูกว่าเนี่ยเขาเจอปัญหานี้ค่ะว่าเวลาเขาคุยกับคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพตอนที่คุยกันต่อหน้าเนี่ยเหมือนพ่อแม่ก็เข้าใจรับปากดิบดีค่ะแต่หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นคะพอรับหลังเขาค่ะพ่อแม่แอบไปทำพฤติกรรมอะไรบางอย่างที่มันส่งผลไม่ดีกับพ่อแม่เองเขาบอกว่ามันมีวิธีการยังไงบ้างล่ะที่สามารถทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคนที่เราอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวคนในที่ทำงานเขาสามารถเข้ามาคุยกับเราได้อย่างเปิดใจถึงความต้องการที่แท้จริงและจาก3เรื่องข้างต้นค่ะก็เลยเป็นที่มาของการออกคลิปในวันนี้ที่ตั้งชื่อว่าพูดยังไงได้ใจคนฟังค่ะก่อนอื่นค่ะถ้ามีใครที่รู้สึกว่าในชีวิตประจำวันฉันเคยเจอลักษณะคล้ายๆกับ3เรื่องดังกล่าวช่วยคอมเมนต์ให้ฮุงดูด้วยนะคะว่าฉันก็มีปัญหานี้เหมือนกันนะก่อนที่ฮุงจะไปบอกวิธีการว่าแล้วเราจะมีวิธีการยังไงล่ะที่ทำให้คนที่อยู่รอบๆตัวเราเขาสามารถมาคุยกับเราได้อย่างเปิดใจถึงความต้องการที่แท้จริงของเขาโดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นอยู่ในตำแหน่งของหัวหน้างานคนที่อยู่ในบทบาทที่สูงกว่าคนที่เป็นพ่อหรือเป็นแม่ถ้าว่าเราสามารถสร้างพื้นที่ตรงนี้ให้เขาได้ดีไม่ดีนะคะเราอาจจะได้เจอเพชรเม็ดงามอาจจะได้เจออะไรที่อยู่ข้างในเขาแล้วอาจจะได้เจอคำตอบของปัญหาที่เราเก็บไว้มานานแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์นี้ยอดเยี่ยมขึ้นค่ะก่อนอื่นค่ะก่อนที่เราจะรู้ว่าแล้วมันมีวิธีการยังไงที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมาเปิดใจคุยกับเราได้เรามารู้กันก่อนค่ะว่าแล้วเพราะอะไรล่ะคะที่อีกฝ่ายเขาถึงไม่กล้ามาเปิดใจคุยกับเราเขาถึงไม่กล้าพูดถึงความรู้สึกที่แท้จริงของเขาให้เราฟังเพราะอะไรคะติ๊กตอบคำถามนี้ค่ะเพราะอะไรคะไม่ว่าจะเป็นลูกหรือผู้ถ้าเคยมีแฟนหรือไม่แต่ต้องแฟนเราก็ตามหรือคนที่เป็นเพื่อนร่วมงานก็ตามเขาถึงไม่กล้ามาคุยเรื่องที่เขารู้สึกเรื่องที่เขาคิดจริงๆกับเราเพราะอะไรคะก็เพราะว่าเขากลัวการตัดสินนะคะหรือไม่ก็เราเองนั่นแหละค่ะที่ตัดสินเขาไปแล้วเราเองในบางครั้งในอดีตที่ไม่ได้ฟังเขาอย่างจริงจังเขาพูดจนเกือบจะจบประโยคแล้วค่ะไอ้ประโยคต่อจากนั้นถ้าเราให้เวลาเขาอีกนิดนึงนะอันนั้นแหละคือความต้องการที่แท้จริงของเขาแล้วเราด้วยเหตุผลอะไรก็ตามด้วยความที่เรารีบไปต่อเลยรีบด่วนสรุปทำให้เราปิดแล้วก็สรุปไปเลยทำให้ประโยคนั้นที่เขากำลังจะพูดออกมามันกลับเข้าไปในตัวเขาเองและอย่างที่2ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้สร้างพื้นที่ไม่ได้สร้างวัฒนธรรมไม่ได้สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยให้มีการสื่อสารได้อย่างเปิดใจเอื้ออำนวยให้ว่าเราพูดในฐานะที่เท่าเทียมกัน
ที่ว่าเราสามารถคุยกันได้มีอะไรสามารถมาปรึกษาได้แล้วเราเป็นในฐานะของผู้รับฟังอันนี้คือ2ประเด็นหลักๆที่หุ้งไปค้นหาคำตอบมาแล้วก็มาแบ่งปันไว้ให้นะคะแล้วทีนี้ค่ะเมื่อเรารู้แล้วว่า2 สาเหตุเพราะว่าเราเองอาจจะด่วนตัดสินเขาไปก่อนหรือว่าเราไม่ได้สร้างพื้นที่และก่อนที่เราจะไปสร้างพื้นที่ปลอดภัยว่าจะสื่อสารยังไงได้อย่างเปิดใจซึ่งอันนั้นจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่หุ้งแบ่งปันนะคะเรามารู้กันก่อนค่ะว่าคนที่เราสื่อสารด้วยตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือใครก็ตามเรารู้ไหมคะว่าธรรมชาติของการฟังธรรมชาติของการประมวลผลของเขาเป็นยังไงประโยคนี้หมายความว่าอะไรคะหมายความว่าเช่นแบบแรกค่ะที่เราสามารถแบ่งได้อย่างง่ายๆที่เราเคยได้ยินมาเยอะแล้วว่าโดยธรรมชาติคนเราแบ่งเป็นสมองซีกซ้ายกับสมองซีกขวาสมองซีกซ้ายคือคนที่ใช้ตรรกะเยอะๆพวกนักบัญชีพวกวิศวะหรือสมองซีกขวาคนที่ใช้จินตนาการเยอะๆพวกแต่งเพลงพวกใช้ความคิดสร้างสรรค์ซึ่งเรารู้ไหมคะว่าโดยธรรมชาติของคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเขามีธรรมชาติแบบไหนเขาคิดแบบตรรกะหรือว่าเขามีธรรมชาติของต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อธิบายให้เห็นภาพใหญ่ได้อย่างชัดเจนซึ่งถ้าเรารู้ธรรมชาติของคนที่อยู่ตรงหน้ามันเป็นหน้าที่ของเรานะคะคนที่สื่อสารและถ่ายทอดที่จะถ่ายทอดการสื่อสารเห็นด้วยไหมคะว่าการสื่อสารมันจะง่ายขึ้นถ้าหากว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารให้สอดคล้องตรงกับช่องรับของผู้ที่รับและเขาจะเปิดใจรับฟังเรามากขึ้นและอย่างที่2ค่ะถ้าหากว่าเราจะจำแนกบุคลิกภาพของคนที่ฟังเราโดยตามหลักการของ NLP เราสามารถแบ่งง่ายๆออกได้เป็น4ประเภทตามประสาทสัมผัสที่เขาใช้หมายความว่าอะไรคะหมายความว่าเวลาเราจะพูดสื่อสารถ่ายทอดอะไรกับคนที่อยู่ตรงหน้ามีประเภทแรกค่ะคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยเขาประมวลผลด้วยการเห็นภาพด้วยสายตาหมายความว่าถ้าหากว่าเราต้องการถ่ายทอดอะไรบางอย่างให้เขาเป็นคนที่ต้องเล่าให้เห็นภาพชัดถ้าจะซื้อบ้านก็พูดให้เห็นอย่างชัดเจนว่าบ้านที่จะซื้อเป็นแบบไหนทำเลเป็นยังไงไปเพื่ออะไรต้องเล่าให้เขาเห็นเป็นภาพเขาถึงเข้าใจว่าเราต้องการสื่อสารอะไรกับเขาหรือประเภทที่2ค่ะคนที่ประมวลผลโดยทางประสาทสัมผัสทางหูเป็นหลักหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราต้องการสื่อสารอะไรกับเขาค่ะเขาจะต้องรู้ที่มาที่ไปของข้อมูลต้องการเรื่องที่เราต้องการจะเล่าหรือต้องการความร่วมมือจากเขามันคือเรื่องอะไรทำไปเพื่ออะไรต้องการอะไรที่มามันเป็นยังไงและที่ไปที่เราต้องการสื่อสารมันคืออะไรเขาจะมีใช้ทักษะการฟังค่ะอย่างยอดเยี่ยมเพื่อจับประเด็นที่เราต้องการพูดและประเภทที่3ก็คือคนที่ใช้ความรู้สึกค่ะหมายความว่าถ้าว่าเราต้องการสื่อสารกับคนที่เขาใช้เซนส์นี้เป็นหลักเวลาเราเล่าค่ะเราต้องให้เขาเห็นถึงความรู้สึกเช่นเราจะขายของให้คุณไปนี้ต้องให้เขารู้สึกว่าเขาได้ประโยชน์อะไรรู้สึกสบายขึ้นความก้าวหน้าขึ้นภาคภูมิใจมากขึ้นหรือถ้าว่าเขาไม่ได้ตัดสินใจที่จะรับโครงการหรือร่วมโครงการนี้แล้วเขาจะรู้สึกยังไงพลาดโอกาสอะไรไปต้องให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกนั้นได้และประเภทสุดท้ายค่ะประเภทที่เขาให้เวลาให้ข้อมูลทั้งหมดเข้าไปแล้วเขาจะประมวลผลคิดด้วยตัวของเขาเองเขาจะตัดสินใจด้วยตัวของเขาเองค่ะว่าเขาต้องการอะไรยังไงเป็นยังไงคะถ้าว่าเรารู้หลักการพื้นฐานของคนที่เราสื่อสารด้วยตรงหน้าก่อนถ้าตามหลักของ NLP คือมันแบ่งเป็น4ประเภทแล้วมันทำให้เราปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารให้สอดคล้องกับคนที่อยู่ตรงหน้าค่ะถ้าเขาฟังเป็นหลักเราก็ปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสารปรับเปลี่ยนรูปแบบข้อมูลให้ตรงกับเขาบางครั้งนะคะไม่ใช่ว่าเขาไม่ตั้งใจฟังเรานะคะแต่บางครั้งเขาพยายามตั้งใจฟังแล้วค่ะแต่ความที่ว่าประสาทสัมผัสจานรับกับจานส่งมันไม่ตรงกันเขาเลยไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด
และถ้าวันนี้เราเข้าใจคนตรงหน้าก่อนแล้วปรับให้มันตรงอย่างแรกที่ได้เลยค่ะมันจะได้สัมพันธภาพที่ดีในการเปิดใจในการพูดและในการสื่อสารครั้งนี้เราก็เข้าใจแล้วว่าเราต้องการสื่อสารอะไรอันนี้คือพื้นฐานอย่างแรกค่ะที่ให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันก่อนแล้วดูว่าหลังจากที่เราดูแล้วว่าคนตรงหน้ามีประเภทของการประมวลผลและการสื่อสารยังไงและดูค่ะว่าการสื่อสารเปิดใจของเราคนนั้นเป็นยังไงบ้างอันนี้ที่ให้ไว้ก่อนนะคะและเทคนิคที่2ค่ะที่แบ่งปันไว้ให้ว่าหลังจากที่เรารู้หลักการพื้นฐานแล้วว่าคนตรงหน้าเขามีบุคลิกภาพการฟังเป็นแบบนี้ต่อมาค่ะสำหรับบรรดาคนที่เคยเรียนโค้ชจะเคยได้ยินคำนี้ค่ะว่าผู้คนไม่ใช่พฤติกรรมของเขาซึ่งอันนี้เป็น mindset ที่ฮุงได้เรียนจากmindset of excellence ของโค้ชวาร์ดผู้ก่อตั้ง Life University นะคะประโยคนี้หมายความว่าอะไรในบางครั้งค่ะเวลาเราจะสื่อสารกับใครก็ตามที่อยู่ตรงหน้าเป็นไหมคะเป็นที่ตัวเราเองค่ะบางครั้งเป็นที่ตัวเราเองที่เราไปตัดสินเขาไปแล้วเราก็มองเขาในแบบหนึ่งไปเลยแล้วเราก็ตัดสินไปล่วงหน้าเรียบร้อยบางครั้งยังไม่ทันเขาฟังพูดจนจบซะด้วยซ้ำเราตัดสินไปแล้วว่าคนนี้ก็พูดแบบนี้พฤติกรรมเป็นแบบนี้แหละฉันรู้แล้วว่าจะพูดอะไรทีนี้ค่ะมันมีเทคนิคหนึ่งที่นำมาใช้ได้ที่เรียกว่าควบคู่กับเทคนิคไพ่52ใบนะคะซึ่งเทคนิคนี้ฮุงได้ฟังมาจากครูเงาะรสคนกองเกตซึ่งครูเงาะก็ไปเรียนจากโค้ชอีกท่านหนึ่งมาแล้วก็มาแบ่งปันไว้ให้ค่ะว่าแล้วมันมีเทคนิคอะไรบ้างล่ะถ้าเราตั้ง mindset ไว้แล้วว่าผู้คนไม่ใช่พฤติกรรมของเขาแล้วมันมีเทคนิคหรือมีกระบวนการอะไรบ้างที่มันช่วยลดการตัดสินของเราที่มีต่อคนอื่นและเปิดใจรับฟังก่อนที่เราจะให้ข้อสรุปกับคนนั้นไปอันนี้ค่ะที่เรียกว่าเทคนิคไพ่52ใบค่ะเทคนิคไพ่52ใบหมายความว่าอะไรเวลาเราเจอคนคนหนึ่งค่ะให้เราตั้งคำถามไว้แบบนี้ไว้ในใจเลยว่าการที่คนคนนี้เขามีพฤติกรรมแบบนี้เขาเป็นแบบนี้ได้ยังไงค่ะซึ่งไพ่52ใบมันหมายความว่าเวลาคนเราคนหนึ่งเติบโตมาค่ะพฤติกรรมที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นช่วงอายุ0 ถึง 7 ขวบซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเป็นในฐานะที่ทุกคนเป็นลูกใช่ไหมคะเราต้องการการยอมรับมากที่สุดใครก็ตามที่เราเติบโตมาคนเป็นพ่อเป็นแม่คนที่เลี้ยงดูเรามาถ้าว่าเราแสดงพฤติกรรมอะไรออกไปแล้วเป็นที่ยอมรับมันจะกลายเป็นว่าเราจะยึดไพ่ใบนั้นไว้เราจะทิ้งไพ่ใบอื่นหมายความว่าอะไรคะหมายความว่าเช่นถ้าเราเติบโตมาเป็นลูกคนโตแล้วตอนที่เราเป็นเด็กๆอะค่ะแล้วพ่อแม่พูดชมเรามากเลยว่าโอ้โหลูกเป็นคนรับผิดชอบลูกหน้าที่ดีลูกช่วยเลี้ยงน้องลูกเก่งมากลูกขยันลูกเป็นคนเข้มแข็งทำไมคะเด็กคนนี้โอ้โหเขาภูมิใจขึ้นมาทันทีเขาบอกว่าเขาจะได้รับการยอมรับเมื่อว่าเขาเป็นผู้นำเขาเข้มแข็งเขาได้รับความรับผิดชอบนะโอเคนั่นหมายความว่าเขาจะทิ้งไพ่ใบไหนไปคะการเล่นค่ะการเพลิดเพลินเขาจะทิ้งไพ่ใบนั้นไปเลยเพราะว่าการที่เขามีบุคลิกการเป็นผู้นำรับผิดชอบเขาเป็นที่ยอมรับของพ่อแม่เข้าใจไหมคะแล้วก็และในแต่ละช่วงอายุของคนเราอะค่ะ0 ถึง 7 ขวบเราต้องการการยอมรับจากพ่อแม่มากที่สุดมันก็จะท้อนพฤติกรรมเราเป็นแบบหนึ่งแล้ว7 ถึง 14 ขวบเป็นยังไงคะเราเริ่มออกจากพ่อแม่ครอบครัวเล็กๆที่เราเติบโตมาไปสู่สังคมที่มันกว้างขึ้นก็คือโรงเรียนคราวนี้เราต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนมากขึ้นทีนี้เราก็ดูแล้วค่ะว่าเราเข้าเพื่อนในที่นี้เขาต้องการพฤติกรรมแบบไหนถึงเป็นที่ยอมรับเพื่อนบางคนบอกว่าเฮ้ยเขาต้องการเธอต้องเจ๋งเธอต้องแสดงความสามารถต้องสูบบุหรี่ถึงเป็นที่ยอมรับของเพื่อนมันเลยเป็นที่มาว่าเขาเลยต้องเป็นปรับบุคลิกภาพเป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของเพื่อนเข้าใจไหมคะทีนี้พอ14จนถึงปัจจุบันค่ะก็เป็นช่วงของการที่เราเติบโตเข้ามหาลัยทำงานวัฒนธรรมมีครอบครัวเราก็จะปรับบุคลิกภาพเป็นอีกแบบหนึ่งเพื่อให้เป็นที่ยอมรับของคนกลุ่มนั้นๆเราเห็นไหมคะว่าการที่คนหนึ่งคนที่เราเห็นเขาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงแล้วทำไมเขาถึงไม่ใช่พฤติกรรมของเขาก็เพราะว่า
มันมีแต่ละช่วงค่ะที่เขาต้องการยอมรับในแต่ละช่วงกันแล้วมันหล่อหลอมให้ตัวเขาเป็นแบบนี้ทีนี้ค่ะไพ่52ใบคืออะไรยกตัวอย่างให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะคะคนนี้เขาเป็นผู้นำในลักษณะสมมติเขาชื่อสุริยันนี้เวลาใครมองคนอื่นมองเขาโอ้โหเป็นผู้นำแต่ใจร้อนนะตัดสินใจอะไรรวดเร็วเด็ดขาดมั่นคงเอาตัวเองเป็นหลักตัดสินใจแล้วเฉียบขาดทำทันทีเวลาคนที่อีกคนนึงเขาชื่ออะไรคะสายชนทำไมคะก็เย็นเหมือนน้ำสายชนเย็นเหมือนน้ำเนี่ยค่ะบุคลิกก็เป็นยังไงคะบุคลิกก็เป็นแบบว่าใจเย็นเป็นคนที่รับฟังคนอื่นอยู่ใกล้ด้วยแล้วก็เพื่อนก็รู้สึกว่ามีอะไรก็อยากมาเล่าให้ฟังเพราะเขาเป็นที่รับฟังได้ดีเขามีอะไรก็จะฟังความเห็นของคนอื่นก่อนที่พูดความต้องการของตัวเองคราวนี้ค่ะเมื่อคนสองบุคลิกนี้มาอยู่ร่วมกันเป็นยังไงคะคนที่เป็นผู้นำสุริยันค่ะเขาจะมองเลยว่าเฮ้ยสายชนเนี่ยคนที่ฟังความเห็นของคนอื่นเนี่ยคนนี้มันไม่รักตัวเองถามอะไรก็จะฟังคนอื่นก่อนแล้วทำไมคะเขาจะโยนไพ่ใบนี้ทิ้งไปค่ะเพราะว่าการเป็นผู้นำของเขาการที่เขาตัดสินใจอะไรเด็ดขาดรวดเร็วฉับไวทำให้เขาเป็นที่ยอมรับเขาก็จะทิ้งไพ่ใบนี้ออกไปเวลาเขาเจอใครที่เป็นแบบนี้เขาก็ตัดสินไปล่วงหน้าแล้วค่ะว่าการที่เป็นคนที่ใจเย็นอะไรแบบเนี้ยมันทำให้งานแทนที่ว่าจะไปได้อย่างรวดเร็วทำให้ไปได้ช้าลงสมมุตินะคะขณะเดียวกันค่ะคนที่เป็นสายชนค่ะพอเขาบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ยใจร้อนอ่ะไม่เคยฟังความเห็นคนอื่นเลยทำไมคะสายชนก็ตัดสินคนนี้แล้วก็ทิ้งคุณสมบัติที่ดีของความเป็นผู้นำอันนี้ไปด้วยทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วพอเรามาดูอะค่ะความเป็นผู้นำของสุริยันเนี่ยเขาก็มีคุณสมบัติที่ดีของเขาก็คือเขากล้าตัดสินใจเขาเอาตัวเองเป็นหลักแต่เขาชัดเจนเฉียบคมมั่นใจในอนาคตของเขาเขารู้ว่าเขาตัดสินใจแล้วลงมือทำทันทีทำให้โปรเจกต์ที่มีเนี่ยมันเดินหน้าได้ผ่านจากการตัดสินใจและลงมือทำของเขาอันนี้คือคุณสมบัติที่ดีที่บางครั้งเราอาจจะมองข้ามไปนะคะขณะเดียวกันค่ะสายชนนะคะคนที่แบบใจเย็นคุณสมบัติที่ดีของเขาคืออะไรเขาละเอียดรอบคอบเขาเป็นแบบคอยเก็บรายละเอียดตามหลังให้และฟังคนอื่นสามารถใจเย็นและมองทุกอย่างได้อย่างรอบด้านซึ่งบางครั้งค่ะพอเราทิ้งคุณสมบัติอันนี้ออกไปมันก็ว่ามันกลายเป็นว่าพอเราตัดสินกันนะคะมันก็เลยทิ้งคุณสมบัติที่ดีของอันนี้ไปด้วยมันเลยเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงผู้คนถึงไม่ใช่พฤติกรรมของเขาแล้ววันนี้มันดีกว่าไหมคะถ้าหากว่าเราเปลี่ยน mindset ใหม่ถ้าเราเจอคนคนหนึ่งที่มีบุคลิกหรือนิสัยที่แตกต่างจากเราอะค่ะแล้วเรามองหาคุณสมบัติที่ดีเรามองหาคุณสมบัติที่ดีของคนนั้นแล้วเราก็ดูว่ามันมีข้อดีอะไรนะก่อนที่เราจะตัดสินเขานะคะแล้วทำให้เราประมวลผลได้อย่างรอบด้านมากขึ้นและเมื่อเราทำแบบนี้ได้มันจะมาสู่ mindset อีก mindset หนึ่งที่ว่าเราเป็นคนที่ยืดหยุ่นค่ะเราเป็นอะไรก็ได้ที่ไปไกลกว่าสองอันนี้เราจะเป็นคนที่เป็นผู้นำตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาดก็ได้หรือว่าในสถานการณ์นี้เราเลือกที่เป็นคนเป็นผู้ตามรับฟังใจเย็นมองทุกอย่างได้อย่างรอบคอบขึ้นก็ได้เราจะถอยออกมาไปไกลกว่าที่คนอื่นเขาให้เราแค่บุคลิกเดียวอันนี้คือที่มาของไพ่52ใบค่ะถ้าหากว่าต้องการฟังในรายละเอียดได้ชัดเจนมากขึ้นแนะนำให้ไปฟังของครูเงาะนะคะที่บอกว่าทำยังไงที่คนอื่นตัดสินเราไปแล้วค่ะเห็นไหมคะว่าถ้าหากว่าด้วย mindset ของอันนี้ค่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต่อไปเนี้ยเราจะไม่เป็นแค่แบบใดแบบหนึ่งละเราจะถอยกลับมา1 ก้าวแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นเราจะเป็นผู้นำก็ได้เราจะเป็นคนที่รับฟังคนอื่นมากขึ้นก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าในสถานการณ์ในบริบทนี้คุณสมบัติตัวใดที่เราเอามาใช้แล้วมันจะเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมมากที่สุดและเหนือไปกว่านั้นนะคะมันทำให้เราเข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นแล้วมันทำให้เราใจเย็นลงมันทำให้เราเปิดใจเย็นลงแล้วก็มองผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งขึ้น
เป็นยังไงบ้างคะกับเทคนิคที่แบ่งปันไว้ให้ที่มาของ mindset ว่าผู้คนไม่ใช่พฤติกรรมของเขาและส่งผลให้เรากลายเป็นคนที่ยืดหยุ่นและเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นเมื่อเราบวกกับการที่เรานำทั้งสองข้อนี้มาใช้คือการดูว่าคนตรงหน้าเขามีการประมวลผลยังไงและ mindset ข้อนี้มันทำให้เวลาเราสื่อสารกับคนอื่นเราจะได้ใจคนนั้นมากยิ่งขึ้นและนี่ก็คือเทคนิคบวกพื้นฐานจิตวิทยาที่แบ่งปันให้ในวันนี้ค่ะซึ่งหุ้งหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามีประโยชน์กับทุกคนที่กำลังเจอการสื่อสารในที่ทำงานและนำไปใช้เพื่อให้มีการสื่อสารที่เปิดใจกันมากยิ่งขึ้นนะคะก่อนที่จะจบไปในวันนี้ค่ะหุ้งขอทิ้งไว้ด้วย3คำถามนี้ค่ะให้ไปตกผลึกกับตัวเองนะคะคำถามแรกก็คือว่าจากที่หุ้งเล่าเรื่องพื้นฐานมาทั้งหมดให้กลับไปทบทวนค่ะว่าตอนนี้คนที่ให้ยกตัวอย่างเลยว่าคนที่เรากำลังมีปัญหาเรื่องการสื่อสารด้วยเนี่ยให้เรานั่งดูเลยค่ะนั่งเป็นคนที่สังเกตว่าอีกฝ่ายหนึ่งน่ะเขามีวิธีการประมวลผลแบบไหนตามหลัก NLP เขาต้องแบบได้เห็นเป็นภาพได้ยินเป็นเสียงหรือต้องให้ได้รู้สึกหรือว่าเขาเป็นคนที่เอาไปคิดและวิเคราะห์ด้วยตัวเองนั่นคือข้อแรกค่ะข้อที่2ค่ะแล้วมาดูตัวเองค่ะว่าทุกวันนี้เราเป็นเราวันนี้ได้ยังไงไพ่ใบหลักบุคลิกหลักที่เรานิยามให้กับตัวเองหรือคนอื่นนิยามให้กับตัวเรามันคืออะไรและลักษณะเด่นมันคืออะไรคะและข้อที่3ค่ะและไพ่ที่เราโยนทิ้งไปไพ่ที่เราตัดสินคนอื่นไปแล้วว่าไม่ดีและเราต้องการเก็บไพ่ใบนั้นขึ้นมาใหม่เพื่อทำให้ตัวเรามันสมดุลและสอดคล้องมากยิ่งขึ้นไพ่ใบนั้นมันคืออะไรคะและถ้าเราเก็บขึ้นมาแล้วมันทำให้การสื่อสารของเรากับคนรอบข้างมันดีขึ้นได้ยังไงบ้างทิ้งไว้ให้ด้วย3คำถามนี้เพื่อไปตกผลึกกับตัวเองนะคะเพื่อช่วยให้การสื่อสารเรามีการสื่อสารที่เปิดใจมากยิ่งขึ้นและอีกฝ่ายเขาสามารถมาพูดกับเราถึงความรู้สึกที่แท้จริงได้ค่ะและอีกอย่างค่ะผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่ามันไม่ง่ายนะคะที่เราจะฝึกลดการตัดสินในคนอื่นแต่ทุกทักษะที่ผมบอกไปมันเป็นทักษะที่เราสามารถฝึกได้และรับประกันได้เลยค่ะว่ามันเป็นการฝึกที่มันคุ้มมากๆถ้าว่าเราฝึกเป็นคนที่ยืดหยุ่นลื่นไหลเป็นอะไรก็ได้ที่เราอยากจะเป็นและผู้คนไม่ใช่พฤติกรรมของเขาบวกกับการดูพื้นฐานจิตวิทยาของคนตรงหน้าถ้าเราฝึกไปแล้วเรามีการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นเราเข้าใจกันได้มากยิ่งขึ้นเรามีความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นกับคนในครอบครัวและที่ทำงานสนใจฝึกไหมล่ะคะและนี่คือสิ่งที่แบ่งปันไว้ให้ในวันนี้นะคะไปฝึกและได้ผลเป็นยังไงกันบ้างมาแบ่งปันให้คุณรู้ด้วยนะคะและกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ